ตำลึงชื่อพื้นบ้านผักตำนินลักษณะของตำลึงค่ะเป็นไม้เถาล้มลุกมีอายุหลายปีเถาแก่จะใหญ่และแข็งแรงตามข้อมีมือเกาะดอกสีขาวผลสุกมีสีแดงสดตำลึงขึ้นได้ตามรั้วบ้านต้นไม้ใหญ่ที่รกร้างปลูกและดูแลง่ายสามารถนำยอดอ่อนไปประกอบอาหารได้หลายชนิดค่ะสรรพคุณทางสมุนไพรของตำลึงค่ะสามารถนำใบและลำต้นอ่อนๆมาโขลกให้ละเอียดแล้วนำไปพอกบริเวณที่เป็นงูสวัสดิ์ทำให้มีอาการเย็นลดอาการปวดแสบเนื่องจากอาการของโรคค่ะ